Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องน่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งเลยครับมาจากหนังสือ The 5-Second Rule ของคุณเมล โรบินส์เคยเป็นไหมครับแบบว่ามีไอเดียดีๆผุดขึ้นมาหรือรู้ทั้งรู้ว่าควรจะต้องทำสิ่งนี้แต่สุดท้ายก็ปล่อยผ่านไปเพราะมันลังเลใจใช่เลยค่ะอาการแบบนี้เป็นกันเยอะมากครับหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่ามีวิธีง่ายๆนะครับแค่นับ5 วินาทีเนี่ยช่วยให้เราลงมือทำได้เลยวันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่าเคล็ดลับนี้มันทำงานยังไงกันแน่แล้วมันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงหรือเปล่าจากข้อมูลที่เราดูกันมาค่ะที่มาของกฎนี้ก็น่าสนใจมากนะคะใช่ไหมครับเห็นว่ามาจากช่วงที่ผู้เขียนเองก็ลำบากมากๆใช่ค่ะคือคุณเมล โรบินส์ตอนนั้นชีวิตเจอช่วงที่แบบว่าแย่มากเลยทั้งเรื่องงานเรื่องเงินจนแบบไม่มีแรงไม่อยากจะลุกจากเตียงตอนเช้าเลยค่ะโหขนาดนั้นเลยค่ะแล้วกฎนี้มันเกิดจากเรื่องง่ายๆเลยคือเขาพยายามบังคับตัวเองให้เลิกกดปุ่มสนูสนาฬิกาปลุกตอนเช้าก็เลยลองนับถอยหลัง5 4 3 2 1พอนับจบปุ๊บพุ่งตัวออกจากเตียงเลยก่อนที่สมองจะคิดหาข้ออ้างว่าขอนอนต่ออีกนิดนะอ๋อแค่นั้นเลยเหรอครับจุดเริ่มต้นใช่ค่ะจากตรงนั้นก็เลยกลายเป็นหลักการง่ายๆว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สัญชาตญาณมันบอกหรือเราคิดว่าควรจะทำอะไรเพื่อเป้าหมายเนี่ยให้เริ่มนับถอยหลังเลย5 4 3 2 1แล้วก็ลงมือทำทันทีไม่ต้องคิดเยอะฟังดูง่ายมากเลยนะครับแต่ก็สงสัยว่าแค่นับถอยหลังเนี่ยมันจะไปหยุดความลังเลที่มันแบบฝังอยู่ในหัวเราได้ยังไงคือประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ความเร็วค่ะสมองเราเนี่ยหน้าที่หลักอย่างหนึ่งของมันคือปกป้องเราจากความเสี่ยงความไม่แน่นอนหรืออะไรที่มันดูยากลำบากครับพอเรามีความคิดแวบขึ้นมาว่าอยากจะทำอะไรที่มันท้าทายหรือต้องออกจากคอมฟอร์ตโซนนิดๆสมองมันจะเริ่มทำงานทันทีเลยหาเหตุผลมาเบรกเราแบบว่าอย่าทำเลยเดี๋ยวไม่สำเร็จหรอกยากไปอันตรายไปอะไรแบบนี้ค่ะกระบวนการนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะบางทีอาจจะไม่ถึง5 วินาทีด้วยซ้ำโอ้โหเร็วจริงการนับ5 4 3 2 1เนี่ยมันเลยเหมือนเป็นการชิงลงมือก่อนที่กลไกเบรกอัตโนมัติของสมองจะทำงานเต็มที่ๆอ๋อเหมือนตัดหน้าความลังเลของตัวเองใช่ค่ะเหมือนเป็นการเอาชนะสิ่งที่เรียกว่าพลังงานกระตุ้นหรือ activation energy นะคะคือการจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันต้องใช้พลังงานเยอะสุดเหมือนตอนเราจะเข็นรถที่จอดนิ่งๆครับนึกภาพออกต้องออกแรงเยอะตอนแรกใช่ไหมคะพอรถเริ่มเคลื่อนแล้วทีนี้มันก็ง่ายขึ้นกด5 วินาทีนี้ล่ะค่ะคือตัวช่วยออกแรงฮึบแรกให้มันข้ามพ้นจุดสตาร์ทที่ยากที่สุดไปได้อ๋อเข้าใจภาพชัดเลยครับพอมีแรงส่งนิดนึงแล้วที่เหลือมันก็ไหลไปได้ง่ายขึ้นแล้วในหนังสือเขามีตัวอย่างไหมครับว่าคนเอาไปใช้จริงแล้วเป็นยังไงบ้างโหมีเยอะมากเลยค่ะแล้วก็หลากหลายมากๆด้วยอย่างคุณเคนเนี่ยเขาเล่าว่าปกติเป็นคนขี้อายไม่กล้าคุยกับคนแปลกหน้าเลยแต่พอไปงานสัมมนาลองใช้กด5 วินาทีเนี่ยกลั้นใจนับ5 4 3 2 1แล้วเดินเข้าไปแนะนำตัวกับคนสำคัญปรากฏว่าได้คอนเน็กชันดีๆกลับมาเลยค่ะเฮ้ยเจ๋งเลยแค่กล้าเริ่มใช่ค่ะหรืออย่างคุณคริสตินที่ไม่กล้าเสนอไอเดียในที่ประชุมมานานพอใช้กฎนี้ก็แบบเอาวะ5 4 3 2 1ยกมือพูดเลยสุดท้ายไอเดียนั้นก็ได้รับการยอมรับด้วยหืมหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวมากๆอย่างคุณบิลที่อยากเลิกเหล้าเขาก็ใช้การนับถอยหลังนี่แหละค่ะพอรู้สึกอยากดื่มปุ๊บก็นับ5 4 3 2 1เพื่อดึงสติตัวเองห้ามใจไม่ให้หยิบแก้วจนสุดท้ายก็เลิกได้สำเร็จโอ้โหใช้ได้กับเรื่องหลากหลายจริงๆนะครับตั้งแต่เรื่องงานความกล้าไปจนถึงเรื่องสุขภาพเรื่องนิสัยเลยใช่เลยค่ะหรืออย่างคุณแอนนาที่บังคับตัวเองให้กลับไปปั่นจักรยานออกกำลังกายได้หรือคุณเจนนาที่บอกว่าช่วยให้ใจเย็นลงมีความอดทนกับลูกมากขึ้นมันชี้ให้เห็นว่ากลไกง่ายๆแบบนี้กลับใช้ได้ผลกับปัญหาที่ดูต่างกันมากๆเลยแสดงว่าจริงๆแล้ว
ต้นตอของหลายๆปัญหาอาจจะมาจากไอ้ความลังเลเพียงเสี้ยววินาทีนี้เอง เป็นไปได้มากเลยค่ะ ความลังเลเนี่ยแหละคือตัวทำลายโอกาสเลย สิ่งสำคัญที่หนังสือเน้นคือ ไม่จำเป็นต้องรู้สึกอยากทำหรือรอให้มีแรงบันดาลใจก่อนนะคะ อ๋อ อันนี้น่าสนใจ ค่ะกฎนี้มันคือเครื่องมือแบบว่าผลักดันตัวเองให้ทำในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าควรทำแม้ตอนนั้นจะยังไม่รู้สึกอยากทำก็ตาม เข้าใจแล้วครับ คือแยกความรู้สึกออกจากการกระทำ ถูกต้องค่ะ แล้วพอทำไปเรื่อยๆมันไม่ได้แค่ช่วยให้เราลงมือทำมากขึ้นนะครับ มันมีผลอย่างอื่นอีกเหรอครับ มีค่ะ มันส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดในระยะยาวด้วย การใช้กฎนี้ซ้ำๆมันจะค่อยๆสร้างสิ่งที่เรียกว่าความมั่นใจที่แท้จริงขึ้นมา ความมั่นใจที่แท้จริง ค่ะ คุณเมล โรบินส์เขาบอกว่าความมั่นใจเนี่ยมันไม่ใช่บุคลิกที่มีมาแต่เกิดนะ แต่มันเป็นทักษะ ทักษะ ใช่ค่ะ เป็นทักษะที่สร้างขึ้นมาได้ จากการที่เรากล้าลงมือทำสิ่งเล็กๆที่มันท้าทาย หรือที่เรากลัวนิดนึงในทุกๆวัน acts of everyday courage พอเราทำสำเร็จเล็กๆน้อยๆซ้ำๆมันก็จะค่อยๆทลายกำแพงความกลัวความกังวล ความไม่แน่ใจในตัวเองลงไป แล้วมันก็จะสร้างรูปแบบพฤติกรรมใหม่ขึ้นมาแทนที่มุ่งไปข้างหน้ากล้าทำมากขึ้น เหมือนฝึกกล้ามเนื้อความกล้า ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเรื่องนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องใหญ่ๆในประวัติศาสตร์ได้ด้วยนะคะ เช่น อย่างการตัดสินใจสำคัญที่เปลี่ยนโลก เช่น ตอนที่คุณโรซาพาร์คส์ไม่ยอมลุกจากที่นั่งบนรถเมล์ หรือตอนที่ดร. มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ตัดสินใจรับตำแหน่งผู้นำ มันก็มักจะเริ่มต้นจากการตัดสินใจที่กล้าหาญในชั่วขณะหนึ่งเหมือนกัน โห มองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก ค่ะ แล้วมันก็สอดคล้องกับงานวิจัยของนักประสาทวิทยาชื่ออันโตนิโอ ดามาซิโอด้วย ที่เขาพบว่าคนเราเนี่ยบ่อยครั้งตัดสินใจจากความรู้สึกณขณะนั้น ครับ ซึ่งความรู้สึกพวกนั้นบางทีมันก็ไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของเราเลยกฎ5 วินาทีมันเลยเหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราข้ามความรู้สึกชั่ววูบนั้นไป แล้วลงมือทำในสิ่งที่ควรทำจริงๆ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แค่นับเลขถอยหลัง แต่พอฟังคุณอธิบายแล้ว ผลกระทบมันลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลย งั้นถ้าให้สรุปหัวใจสำคัญจริงๆของ The 5 Second Rule นี้คืออะไรครับ หัวใจของมันก็คือการตระหนักว่าพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเนี่ยมันเริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนี้แหละค่ะการลงมือทำในภายใน5 วินาทีนั้นคือการแสดงความกล้าหาญเล็กๆ everyday courage ที่จะผลักดันตัวเองออกจากความลังเลความกลัวหรือความคิดว่าต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนแล้วมุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่เราต้องการจริงๆสิ่งที่เรารู้ว่ามันสำคัญเป็นการสร้างโมเมนตัมให้ชีวิตด้วยการกระทำเล็กๆสินะครับ ใช่เลยค่ะเริ่มจากก้าวเล็กๆนี่แหละ แล้วมีข้อคิดอะไรที่หนังสือทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดต่อไหมครับ มีคำถามหนึ่งที่ทรงพลังมากเลยค่ะที่หนังสือชวนให้เราถามตัวเองคือคำถามที่ว่า what if you're wrong What if you're wrong แล้วถ้าคุณคิดผิดล่ะ ใช่ค่ะแล้วถ้าความกลัวความกังวลความไม่มั่นใจต่างๆนานาที่เรามีอยู่ในใจตอนเนี้ยถ้าทั้งหมดนั่นมันผิดล่ะ โอ้โห มันเป็นคำถามที่ท้าทายความคิดลบหรือความเชื่อผิดๆที่เราจำกัดตัวเองเอาไว้อะค่ะเพื่อกระตุ้นให้เราลองมองอีกมุมว่าเฮ้ยศักยภาพที่แท้จริงของเราอาจจะถูกปลดล็อกได้นะถ้าเรากล้าที่จะลงมือทำเลยแทนที่จะมัวแต่รอให้รู้สึกพร้อมหรือรอให้โอกาสมันวิ่งเข้ามาหาเองเป็นคำถามที่ชวนให้หยุดคิดจริงๆครับว่าเราปล่อยให้ความกลัวที่อาจจะไม่จริงมาหยุดเราไว้หรือเปล่าวันนี้ได้แนวคิดดีๆเยอะเลยครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการเจาะลึกในวันนี้ยินดีค่ะเป็นหนังสือที่น่าสนใจจริงๆค่ะครับผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังอาจจะติดอยู่กับความลังเลลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับกด5 วินาทีสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมหรือตัวอย่างอื่นๆก็ลองหาหนังสือ The 5 Second Rule มาอ่านกันได้นะครับสนับสนุนผู้เขียนด้วยแล้วก็อยากชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่าเคยไหมที่กฎนี้อาจจะช่วยได้หรือเคยลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ